สวัสดีครับเจอกับผมเมกกี้ในรายการ Mirage Fix ในวิดีโอนี้ผมก็จะเอาล้อใหม่ใส่รถนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวเก่าเนี่ยมันเข้าไปในรูไม่ได้เลยนะครับผมก็มีอันใหม่มานะครับมันก็จะใส่กันได้เลยก็นั่นแหละครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ